น้องเหนื่อยไหมเนี่ยสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับพลิกหลังกล่องแล้วก็ EP ทัศนศึกษาสุดพิเศษนะครับวันนี้เนี่ยอิงก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับแล้วก็กำลังจะเดินทางไปรัสเซียนะครับก็เลยคิดว่ามาทำวิดีโอบล็อกโง่ๆไร้สาระสัก1 อาทิตย์ดีกว่าก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆทุกคนจะดูกันไหมนะครับเหตุผลที่จะเดินทางในวันนี้เนี่ยก็คือจะไปเยี่ยมป๊านะครับเขาก็มีแบรนด์เครื่องสำอางแล้วก็มีธุรกิจร้านอาหารอยู่ที่นั่นเดี๋ยวอาทิตย์นี้เนี่ยอิงก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูอีกแง่นึงของชีวิตอิงหน่อยละกันว่าชีวิตยูทูบเบอร์คนนี้เนี่ยมีอะไรนอกเหนือจากการอ่านงานวิจัยแล้วก็รีวิวสกินแคร์หรือเปล่านั่นน่ะสิถ้างั้นเนี่ยไปดูกันเลยละกันตอนนี้ก็อยู่ที่สนามบินแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงอิงจะขอโค้ชเป็นยูทูบเบอร์รีวิวสายการบินสักหน่อยละกันวันนี้ก็บิน Emirates นะครับแล้วก็ด้วยความที่ไม่ได้บินออกนอกประเทศมาแบบ2 ปีแล้วก็เลยจัดเต็มหน่อยแล้วกันจองตั๋ว First Class มา3 ใบเลยนะครับสำหรับอิงหมาแล้วก็พี่ชายเขาก็บริการใช้ได้เลยนะครับมีรถมารับที่บ้านถึง2 คันเลยแล้วก็เคาน์เตอร์เช็คอินก็คือไม่มีคนเลยนะครับสนามบินเนี่ยจริงๆล้างมากตรงนี้ก็คือคิดถึงสุดๆนะครับเพราะว่าไม่ได้มานานมาก ไม่มีอะไรเปิดเลยนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยแบบ King Power ปกติจะคึกคักมากนะครับก็ไม่มีอะไรเปิดสักอย่างเลยเนี่ยอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปที่ Lounge กันนะครับตอนนี้ Emirates เขาก็ไม่มี Lounge นะครับที่สุวรรณภูมิเพราะว่าช่วงโควิดเขาก็เลยปิดไปก็เลยใช้ Lounge ร่วมกับ Turkish Airlinesขึ้นเครื่องมาก็เสิร์ฟโมเอก่อนเลยนะครับแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวข้างบนเนี่ยจะเสิร์ฟดอมต่ออีกส่วนตรงนี้เป็นโซนมินิบาร์นะครับเหมือนคล้ายๆกับมินิบาร์โรงแรมเลยมีความเบรโดนะครับมีจอที่1จอที่2แล้วก็มีอีกจอหนึ่งตรงนี้ด้วยนะครับเวอร์วังสุดๆไม่ต้องเมื่อยเก็บกระเป๋าข้างบนเลยนะครับเพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันที่ค่อนข้างเยอะเลยเขาให้วางสัมภาระไว้ด้านล่างได้นะครับใช้ได้เลยนะครับแล้วก็เขาให้เวลาอาบแค่5 นาทีแต่ว่าส่วนตัวนี้เมื่อกี้ได้อาบไปก็ใช้ไปแค่เกินครึ่งไปนิดเดียวเองนะครับทุกคนครับอิงได้สิ่งที่น่าสนใจมากๆมาอย่างหนึ่งมันก็คือชุดนอนนะครับซึ่งเขาบอกว่ามันพิเศษมากๆตรงที่ว่ามันสามารถช่วยไม่ให้ผิวเนี่ยขาดน้ำระหว่างเที่ยวบินนะครับเพราะว่าเขาบอกว่ามันมีส่วนผสมของ Shea Butter กับ Argan Oil ที่จะสามารถค่อยๆปลดปล่อยออกจากชุดนอนนะครับทำให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นตลอดทั้งไฟลท์มีโทนเนอร์นะครับเรามาดูส่วนผสมกันมีกลิเซอรินนะครับแอลกอฮอล์ขนาดโมเลกุลเล็กแพนทีโนนะครับวิตามิน B5 มีโซเดียม PCA ด้วยแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะใส่มาน้อยกว่า 1% นะครับก็น่าจะไม่ค่อยชุ่มชื้นเท่าไหร่นะครับมีไอครีมของ Byredo นะครับมี Shea Butter นะครับเป็น emollient มี fatty alcohols นิดนึงนะครับก็บอกตรงๆว่าไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่นะครับ โอเคครับเมื่อกี้ก็เครื่องลงที่สนามบินดูไบนะครับตอนนี้อิงก็มาอยู่ที่ Lounge นะครับในส่วนของ First Class Lounge เนี่ยเขาจะมีที่นั่งกินอาหารนะครับแบบค่อนข้างจริงจังเลยแหละมีหลายอย่างให้เลือกเลยนะครับมันจะเป็นแบบแนวบุฟเฟ่อะลาคาร์ทนะครับก็คือสั่งได้ไม่อั้นแล้วเขาก็จะมีบุฟเฟ่ไลน์อยู่ทางนี้ด้วย
มีของน่าสนใจเยอะมากเลยนะครับเนี่ย Urea Repair Plus คือแบบมาครบเซตมากของไทยมีแค่โลชั่น 5% อันนี้มี 10% มี 5% สำหรับหน้าด้วยนะครับเนี่ยมี Aven ด้วยนะครับหนึ่งในแบรนด์โปรดของอิงตอนอยู่อเมริกาเลยที่ไทยมันเคยมีนะครับแต่ตอนนี้มันแบบเลิกขายไปแล้วอะเดี๋ยวซื้อเก็บไปสักอัน2 อันดีกว่าตื่นเต้นเซตาฟิลมีลิปบาล์ม SPF 50 บวกทางนี้เครื่องเพิ่งลงนะครับที่สายการบินเขามีรถไปส่งที่บ้านด้วยป๊าก็ไม่ต้องลำบากมารับนะครับ อรุณสวัสดิ์นะครับเพื่อนๆทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยอิงจะเดินทางไปเมืองที่ชื่อว่าเมอร์มันสก์เป็นหนึ่งในเมืองที่อยู่สูงที่สุดหรือว่าเหนือที่สุดของประเทศรัสเซียเลยมันอยู่ใน Arctic Circle นะครับหรือว่าที่เรียกว่าวงกลม latitude ที่เหนือที่สุดของโลกล่าสุดเนี่ยพยากรณ์อากาศที่นั่นก็คือ-27 องศานะครับ ฟังดูทรมานแล้วนะครับเช็คอินเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้เขาก็ไม่ได้ดูวัคซีนเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้ดูผล PCR อะไรทั้งสิ้นจริงๆตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับที่ลงมาจากดูไบเนี่ยเขาก็ให้เข้าผ่านเข้ามาเลยนะครับไม่ได้ตรวจผลไม่ได้ตรวจเอกสารอะไรทั้งสิ้นเลยที่น่ากลัวอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือคนที่นี่ไม่ใส่แมสกันเลยนะครับประมาณแบบ2 ใน 3ของคนที่เห็นเนี่ยคือเขาจะไม่ใส่นะครับแล้วก็อีก1 ใน 3เนี่ยก็คือใส่แต่ว่าใส่ผิดนะครับคือใส่แบบใต้จมูกพีคไปกว่านั้นอีกเนี่ยก็คือคนที่นี่นะครับถึงแม้ว่าเขาจะได้วัคซีนแบบ1 ในประเทศแรกๆของโลกเลยนะครับคือเขาผลิตวัคซีนของเขาเองชื่อว่าสปัตนิกแต่ว่าคนที่ฉีดเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณแบบ30 กว่า%เท่านั้นเองเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเขาไม่เชื่อมั่นในคุณภาพของวัคซีนจากรัฐบาลเขานะครับก็เลยคนฉีดน้อยมากๆแล้วก็ยอดติดเชื้อต่อวันเนี่ยเขาก็ยังอยู่ที่แบบ30,000 กว่าอยู่เลยนะครับอิงก็เลยต้องระวังตัวเป็นพิเศษนะครับเนี่ยใส่มา2 ชั้นไปทุกที่เลยร้านนี้นะครับใครมารัสเซียเนี่ยอิงแนะนำมากๆเลยเขาขายกาโตชนะครับหรือว่ามันก็คือมันนั่นเองเนี่ยร้านนี้กินตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับเพราะว่ามันอร่อยมากคือเขาจะเอามันมาเนี่ยแล้วหลังจากเขาก็จะให้เราเลือกท็อปปิ้งใส่ข้างบนนะครับแล้วก็กินร้อนๆเนี่ยตอนมันอากาศหนาวๆเนี่ยดีมากๆเลยเอาใส่เนื้อไหมหรือว่าเขาไม่เอาเนื้อแบบปกติเลยเดี๋ยวเนื้อโอเคโทษครับโอเคดีโค้ดฟิลิมินี่มินี่บลีนี่แล้วก็รับชาเป็นบัสเกตนะครับลงมาก็หนาวแล้วนี่จะรอดไหมทั้งสนามบินมีแบ็กเกจอยู่อันเดียวเองเหรอเหมือนสนามบินที่ไหนเนี่ยที่หลวงพระบางเหรอเหมือนที่มาลดีฟที่ลามูอ่ะpick you up to these igloos houses glamping glamping spend some time to see all the nature through these glass walls perfect โอเคเมื่อกี้นะครับทัวร์ไกด์เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเรายังอยู่ในซีซั่นที่เรียกว่ามี Polar Night นะครับเป็น40 วันที่จะไม่เห็นหรือว่าจะไม่มีพระอาทิตย์ขึ้นเลยนะครับก็คือจะมีแบบแสงอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะไม่ได้แบบสว่างนะครับแล้วมันก็จะมีพระอาทิตย์แบบเป็นสีแดงๆอยู่ตรงเส้นขอบฟ้านะครับนี่เรามาแวะทานอาหารกันก่อนเข้าโรงแรมนะครับอูนิรัสเซียนะครับอูนิถูกมาก190 รูเบิลเท่าไหร่95 บาทเองอ่ะหัวใจกวางด้วยนะครับเจียร์ฮาร์ทอูนี้รัสเซียนี่แหละมันเหมือนอันนี้มันเหมือนเป็นโชยุกับไข่นกกระทาเขาบอกว่าให้มิกซ์ลงไปแล้วก็คนๆเข้าไปเลยเนาะมืดขนาดผ
วันนี้มานอนที่ Aurora Village นะครับมันก็คือเป็นเขาเรียกว่า glamping นะครับหรือว่า camping แบบหรูหรานั่นเอง โอ้ยหนาวมากเดี๋ยวตอนนี้เพิ่งบ่าย3 โมงเองนะครับมันมืดขนาดนี้แล้วเนี่ยก็บอกว่ากว่าจะทำนี่ใช้3 ชั่วโมงถึงจะทำจิมจุราตูนะแล้วต้องก็ใช้2 ชั่วโมงฟูจิ โอเคครับคิดถูกมากเลยที่เอาเสบียงกันตายมานะครับแคปหมูจากเชียงใหม่ด้วยนะครับโอ้น่ากินมากตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงเช้านะครับอย่างที่เห็นเนี้ยแดดจ้ามากเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ยโบกครีมกันแดดลงไปทั้งหน้าเลยนะครับครบ2 ข้อนิ้วเลยแล้วก็จะพกไปรีแอพพลายระหว่างวันด้วยนะครับ คือทุกคนมันมืดสนิทเลยยังไม่เห็นพระอาทิตย์เลยตั้งแต่มาถึงที่นี่นะครับเมื่อกี้ก็เพิ่งกินข้าวเช้าเสร็จนะครับมันก็ไม่ค่อยอร่อยเหมือนกันนี่เมื่อกี้น้องหมาเอาข้าวเช้าที่เหลือของอิงไปกินต่อแล้วนะครับ ขาดิเฮ้ย Okay. You can go with that, I guess. ตอนนี้เนี่ยเรามาถึงที่หมู่บ้านเทเรเบกากันแล้วนะครับเป็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่ริมทะเลนะครับเดี๋ยวเราจะมาแวะกินข้าวกันที่นี่แล้วก็เดี๋ยวจะมีเล่นกับสโนว์โมบิลด้วยนะครับลองไหมเนี่ยพี่ทัวร์ไกด์เขาบอกว่าเป็นทะเลที่เค็มที่สุดใน Arctic Ocean นะครับหรือว่าในทะเลทวีปขั้วโลกเหนือนั่นเองโอ้น่าลงไปว่ายสุดๆเมื่อคืนนอนหลับสบายมากเลยนะครับเนี่ยบ้านมันโคซี่สุดๆเลยทำมาจากไม้ทั้งหลังเลยนะครับแล้วก็เป็นบ้าน2 ชั้นถ้าใครมาเมืองมันเนี่ยเองแนะนำมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเองจะแปะชื่อไว้ให้ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นห้องซาวน่านะครับแล้วก็มีแคบินอีก1 2 3 4 หลังนะครับอาหารเช้าเขาก็ดีมากเลยนะครับมีโอ๊ตมิลมีบลินี่นะครับเป็นแพนเค้กรัสเซียแล้วก็เจ้าของที่นี่เนี่ยเขาน่ารักมากเลยนะครับแบบเซอร์วิสดีแล้วก็พูดภาษาอังกฤษเก่งด้วยเดี๋ยวอิงจะขอไปแพ็คของก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่บ้านของคุณอาล่านะครับทัวร์ไกด์ของอิงนั่นแหละแฟนเขาเนี่ยเป็นแชมป์ฝึกหมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีหมาน่ารักอยู่เยอะมากเลยเดี๋ยวเราจะไปดูกันมาถึงบ้านของอาล่าแล้วนะครับน่ารักมากๆเลย42. So 42, I guess, yeah. It's between food and shoe. That's right. Active girl. Hi. Hi. This is Siberian Husky. Okay, another left, please. Okay. Yes, please. Oh, yeah. Yeah. No, yeah, I will help you. Just like that. So, one person will have a seat here. So, and all others will go with me to snowmobile. เขาบอกว่าน้องเห่าเพราะว่าน้องอยากวิ่งนะครับมันแบบตื่นเต้น Sit down like on a chair. Closer to the back. Closer. Yeah. Yeah. น้องหมาน่ารักมากเลยนะครับวิวก็สวยสุดๆเลยนี่อยู่กลางป่าเลยเนี่ยโอ้สงสารน้องน้องเหนื่อยไหมเนี่ย
them can be leaders, but well, you know, they just go in any case. If we see a rabbit, a hare, I mean, so a bird, it doesn't matter. They will listen to commands and go as you want. So just no matter what. Yeah. น้องฉลาดมากเลยอ่ะ Who taught you all of this? Life. Forget about them. โอ้สบายเหมือนกันเนอะ Oh, last ได้ time เลยอ่ะ should have come here and then Yeah. catch the northern light. But no stars at all. So we checked. โอเคครับ เดี๋ยวพี่เขากำลังจะพาเราไปลองขี่สโนว์โมบิลของเขาดูนะครับพร้อมแล้วมั้ยได้ขับสโนว์โมบิลแล้วโอเคละสนุกมากมันขับง่ายเหมือนกันนะแต่พวงมาลัยมันหนักอ่ะคล้ายๆกับขับเจ็ตสกีหรือว่า ATV นะครับตอนนี้ก็มากินข้าวในบ้านเขานะครับ อันนี้เป็นอะไรนะ Reindeer meat. อันนี้เป็นพิลิมินีนะครับ ก็คือเหมือนเกี๊ยวนั่นแหละ แล้วข้างในเนี่ยก็คือ reindeer meat นะครับ เป็น local reindeer เลย กินเรนเดียร์เสร็จก็จะไปเล่นกับเรนเดียร์กันต่อนะครับ เดี๋ยวกำลังจะเดินทางไปที่ reindeer farm แถวๆนี้นะครับ So here we have reindeer moose. This is the main part of their food here on the Kola Peninsula. We will feed them. Keep on long. น่ารักมากเลยอ่ะน้อง Don't ask me, I don't have. Yeah. It's okay, it's okay. And in winter they back to tundra, to forest town. อันนี้เขาให้เขียนขอพรได้หนึ่งอย่างนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ลงไปในไฟ เหมือนตุ๊ดจีนเลย Are you ready? Yeah. Yeah. 1, 2, 3. Yeah. Now, done. มาไปแล้ว Yeah. Ну давайте поаплодируем. อรุณสวัสดิ์นะครับทุกคน ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กันที่มอสโกแล้ว เดี๋ยวอาทิตย์นี้เนี่ยอิงจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูชีวิตของอิงที่เมืองหลวงกันบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูแบรนด์เครื่องสำอางของป๊าป๊าที่นี่ แล้วก็ร้านอาหารไทยของป๊าป๊าด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอเท้าความอธิบายประวัติของครอบครัวอิงสักนิดหนึ่งดีกว่า หลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับว่าที่บ้านของอิงเนี่ยทำโรงงานรับผลิตเครื่องสำอางอยู่ที่เมืองไทยนะครับสมัยอากงเลยเนี่ยก็จะมีแบรนด์ขายครีมอย่างเช่นสปาแบรนด์ Hair Care ก็มีนะครับชื่อ Resto Dry แล้วก็แปรงสีฟันโทนี่แล้วก็ที่ดังมากๆเนี่ยก็จะมีแป้งกับดินสอของ Sweetheart นะครับต้องลองถามผู้ใหญ่อายุ60อัพดูนะครับอาจจะรู้จักแบรนด์พวกนี้แต่ว่าพอมาถึงรุ่นป๊าป๊าเนี่ยเขาก็ย้ายมาอยู่รัสเซียนะครับประมาณเมื่อเกือบ30ปีที่แล้วเพื่อมาทำแบรนด์ของตัวเองแล้วก็ขายอยู่ที่นี่กับที่ยุโรปเป็นหลักส่วนแบรนด์ของอากงอย่าง Sweetheart ก็ย้ายมาขายยุโรปแล้วก็แอฟริกาเป็นหลักเหมือนกันอิงก็เลยนึกว่าไม่ได้ขายในไทยแล้วก็ไม่น่าจะมีเพื่อนๆคนไหนรู้จักแต่ตลกมากเลยนะครับเมื่อต้นอาทิตย์เนี่ยอิงโพสต์ลงไปบน IG ว่าอากงเคยมีแบรนด์ชื่อ Sweetheart แล้วปรากฏว่าเพื่อนๆรู้จักกันเยอะมากเลยนะครับแล้วก็เคยใช้แป้งกับดินสอกันหลายคนเลยเพื่อนๆก็ DM กันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับว่าใช้แล้วดีถูกและดีนะครับคุณแม่ใช้มา30กว่าปีแล้วไม่เคยเปลี่ยนถ้าอากงยังอยู่เนี่ยเขาคงดีใจมากๆเลยก็เป็นความภูมิใจเล็กๆของครอบครัวนะครับโอเคครับตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่ซูเปอร์แถวบ้านแล้วนะครับชื่ออาชองเป็นไฮเปอร์มาร์เก็ตนะครับคล้ายๆกับ Big C หรือว่า Lotus ของที่นี่นั่นแหละเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในกันเลยดีกว่าที่นี่จะเป็นสาขาเล็กนิดนึงนะครับของก็จะยังไม่ค่อยครบเท่าไหร่ถึงแล้วนะครับตรงนี้เป็นแบรนด์ของป๊าป๊านั่นเองเซกชันตรงนี้ทั้งอันเลยนะครับแบรนด์ชื่อว่า Fenel มีคอนซีลเลอร์มี BB Foundation
มี loose rice powder นะครับ finishing powder ก็มีให้เลือกหลายสีนะครับ แล้วก็มี mineral compact powder ด้วย เนื้อพวกนี้ก็คือทำที่โรงงานที่ไทยหมดเลยนะครับ มี dip eyeliner นะครับ อันนี้ป๊าบอกว่าขายดีนะครับ เป็น eyebrow cream เขียนคิ้วให้เข้มขึ้นนะครับ แล้วก็มีความชุ่มชื้นมากๆเลย highlighter stick ก็มีนะครับ ทาแล้วหน้าพุ่งเลย อันนี้ก็เป็นฝั่งลิปนะครับ นี่มีโลโก้ Sweetheart ด้วยนะครับ แบรนด์เดิมของอากงยังไม่เปลี่ยนโลโก้เลย ราคาดีมากนะครับ 52 รูเบิลเอง อันละ 25 บาทเองเนี่ย แล้วก็มีพวกดินสอหลายสีเลยนะครับ ให้เลือกตรงนี้ป๊าเนี่ยเขาก็ย้ายมาจากเมืองไทย แล้วก็มาทำแบรนด์ของตัวเองที่รัสเซียตั้งแต่อายุ 27 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แปลว่าแบรนด์นี้มีอายุประมาณเกือบ 30 ปีแล้วนะครับ เป็นคนไทยรุ่นแรกที่มา USSR เลยนะครับ หรือว่ามาตอนที่รัสเซียเนี่ยเพิ่งคอมมิวนิสต์ล่ม แล้วก็เขาเพิ่งเปิดประเทศเลย มีเรื่องราวจากป๊านะครับเกี่ยวกับการทำธุรกิจที่นี่สมัยนั้นเยอะมากเลยนะครับ แต่ละเรื่องเนี่ยสนุกแล้วก็ระทึกทั้งนั้นเลย บอกเลยว่าเถื่อนมาก มีเรื่องราวแบบลักพาตัวแบบเหมือนในหนังฮอลลีวูดเลยนะครับ ไม่ได้โม้แล้วที่น่าแปลกใจมากๆเลยเนี่ยก็คือตั้งแต่เกิดมานะครับอิงไม่เคยมีความสนใจเกี่ยวกับธุรกิจที่บ้านเลยไม่เคยเข้าไปดูงานไม่เคยสนใจเรื่องสกินแคร์หรือว่าเมคอัพเลยนะครับจนกระทั่งช่วงปลายมัธยมนะครับหรือว่าช่วงขึ้นมหาลัยเนี่ยอิงก็เกิดแบบสิวหนักมากเลยนะครับแล้วก็มีปัญหาผิวหนังเยอะมากก็เลยหันมาเริ่มใช้สกินแคร์แล้วก็เกิดความหมกมุ่นนะครับศึกษาส่วนผสมแบบจริงจังมากๆเลยแล้วสุดท้ายเนี่ยก็ถึงได้มาทำช่องพลิกหลังกล่องแล้วก็กลายเป็นนักรีวิวสกินแคร์ไปเลยทั้งหมดนี้เนี่ยมันทำให้อิงคิดว่าเฮ้ยมันเหมือนพรหมลิขิตหรือเปล่าเนี่ยที่ทำให้อิงอยู่ดีๆมีความมาชอบสกินแคร์ขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นนักผลิตสกินแคร์รุ่นที่3ของครอบครัวได้นะครับอะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นน่ะครับเดี๋ยวเรามาเดินเล่นตรงแถวเซ็นเตอร์ของในเมืองกันบ้างดีกว่าแถวนี้เนี่ยเขามีไฟคริสต์มาสสวยๆเยอะมากเลยนะครับสุขมากเลยนะครับสโนว์ก็ตกบรรยากาศคริสต์มาสดีมากๆเลยไฟมันเยอะไปหมดเลยนะอิงชอบมากเลยมันดูแล้วสะใจตามากเลยนะครับว้าวคาเทียไฟสวยมากๆเลยข้างหลังอิงคือบอลชอยเธียเตอร์นะครับเป็นโรงละครที่ดังที่สุดของรัสเซียเลยข้างในเนี่ยสวยแล้วก็อลังการมากๆเลยนะครับคล้ายๆกับ Royal Albert Hall ที่ลอนดอนตอนเด็กๆเนี่ยอิงชอบมาดูบัลเล่ต์ที่นี่นะครับสดนะครับโอเค
ครับตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ร้านอาหารของป๊ากันนะครับชื่อร้านอาหารกับข้าวมอสโกเป็นร้านอาหารไทยแท้ร้านเดียวในรัสเซียเลยนะครับด้วยความที่แบบเขาคิดถึงบ้านอยากกินอาหารไทยอยู่ตลอดเวลานะครับก็เลยตัดสินใจเปิดร้านอาหารไทยเองเลยละกันนี่นะครับเดินมาก็มีเพลงอีสานลอยมาเลย ปกติเนี่ยจะมีตุ๊กๆอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าช่วงนี้หน้าหนาวก็เลยเอาเก็บมีน้ำมะม่วงปั่นด้วยนะครับอันนี้ขายดีมากช่วงหน้าร้อนนี่ป้านิ้งเป็นคนทำเองเลยนะครับเนี่ยส่วนโคมไฟกับพวกต้นไม้เฟิร์นเนี่ยก็เลือกมาจากเมืองไทยเหมือนกันนะครับแล้วก็มีขายพวกซอสของทางร้านด้วยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในครัวกันนิดนึงดีกว่าสวัสดีครับเชฟรัก สวัสดีค่ะ วันนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย วันนี้กำลังทำเนื้อน้ำมันหอยอยู่ค่ะ น่ากินมากๆเลยครับ นะคะอร่อยนะคะเนื้อน้ำมันหอยร้านกับข้าวนะคะ ที่นี่เนี่ยทุกอย่างจะต้องแบ่งเป็นพอร์ชั่นไว้หมดเลยนะครับแล้วก็เราต้องชั่งน้ำหนักด้วย วันนี้กำลังทำกุ้งผัดผงกะหรี่อยู่ค่ะ ใบกะเพรากิโลละ1,200กินให้หมดกินแล้วเพลงมันสุดยอดเลยพี่จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย โอ้ demonetize อร่อยมากเลยครับ ขอบคุณค่ะ ถ้าเกิดใครได้มีโอกาสมาเที่ยวมอสโกเนี่ยเราคิดถึงอาหารไทยก็มาแวะอุดหนุนร้านกับข้าวได้นะครับโอเคครับเพื่อนๆทุกคนตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ร้าน White Rabbit นะครับเป็นร้านมิชลิน1ดาวแล้วก็ได้อันดับ 25 ใน World's 50 Best Restaurants ด้วยแล้วก็เป็นร้านของเชฟ Vladimir Mukin นะครับเขาเป็นคนที่ได้ออกรายการ Chef's Table บน Netflix นั่นเองอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของอิงเหมือนกันนะครับแล้วก็ตอนเดินเข้ามาเนี่ยตกใจมากเลยเพราะว่าเขาตกแต่งร้านสวยหรูมากคอนเซปต์ของร้านนี้ก็คือเป็น Alice in Wonderland นะครับแล้วก็เหมือนกับว่าเราตามเจ้าตัวกระต่ายเนี่ยลงไปในโฮลของเขานะครับลงไปใน Wonderland นั่นเองแล้วเขาก็จัดเต็มการตกแต่งมากๆเลยนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงคริสต์มาสด้วยก็เลยจะมีต้นคริสต์มาสเยอะมากแล้วก็เขาเล่นไฟเล่นแสงทุกอย่างสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็วิวเนี่ยก็เห็นเป็นวิวเมืองมอสโกด้วยsecond tea for you แล้วกันรีบกลับมาเติม อร่อยมากอร่อยมากอร่อยเลยอ่ะแต่หวานเจี๊ยบเลยแลมแล้วก็บีฟชีกมันอร่อยมันละลายในปากเลย And this one, be very, very careful. It's a surprise from us. This is sea buckthorn candies, some liquid inside. อันนี้มันสุดยอดเลยอ่ะมันเป็นลูกบอลบางๆนะครับแล้วข้างในอ่ะพอกัดเข้าไปแล้วมันระเบิดออกมาเลยนะครับมันเป็นแบบระเบิดผลไม้แบบความเปรี้ยวสดชื่นมากๆเลยเดี๋ยวเราจะไปที่ Red Square กันต่อนะครับเพราะตั้งแต่มานี่ยังไม่ได้ไปตอกบัตรเลยต้องนั่งซับเวย์ไปนะครับเพราะว่าแถวเซ็นเตอร์เนี่ยหาที่จอดยากมากมอสโกเนี่ยเขามีสถานีรถไฟ100 กว่าสถานีเลยนะครับเป็นหนึ่งในเมืองที่มีสถานีเยอะที่สุดในโลกเลยนี่ก็เป็นแค่หนึ่งในสถานีเท่านั้นนะครับแต่ว่าเขามีสวยๆกว่านี้อีกเยอะมากเลยนะครับรถไฟมีขบวนทุก 1-2 นาทีนะครับไม่เคยต้องยืนรอเหมือน BTS ที่บ้านเราเลยค่าเดินทางเนี่ยประมาณ60 รูเบิลหรือว่า30 บาทนะครับ
แล้วพอเข้ามาแล้วเนี่ยจะไปกี่สถานีก็ได้เลยนะครับเหมือนภูเก็ตเลยตรงเนี้ยว้าวสวยมากเลยนะครับบรรยากาศน่ารักมากๆเลยแถวเนี้ยอันนี้คือต้นคริสต์มาสหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองหม้อน้ำร้อนยักษ์นะครับเขามีทำขายฮอตช็อกโกแลตอยู่ตรงนี้มีขายต้นคริสต์มาสด้วยนะครับเนี่ยตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในบริเวณห้างกลุ่มแล้วนะครับเป็นห้างที่เก่าแก่มากๆแล้วก็สวยมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลเนี่ยเขาจะตกแต่งแบบสวยงามมาก